สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้นะด้านหน้าก็จะมีแต่เชื่อมทูบ MMA ทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับ ARC Force นะครับแล้วก็ปรับกระแสนะตัวนี้ก็น่าจะช่วยให้เชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ก็ปรับลดเร่งความแรงของการเชื่อมนะครับเครื่องนี้มาในการที่บอกว่าอาการไฟ OC โชว์นะครับเปิดแล้วไฟ OC โชว์นะก็เดี๋ยวทดสอบดูครับการทดสอบนะในเบื้องต้นนี้เราก็จะต่อผ่านหลอดเลยนะครับต่อผ่านชุดปลั๊กกันระเบิดผมพูดง่ายๆตามนี้นะครับแต่ว่าคงจะมีชื่อเรียกของเขาแหละนะครับก็มีปุ่ม2ปุ่ม3 ปุ่มตรงนี้นะครับอันนี้ก็เปิดไฟนะ3 2 1เปิดปั๊บสังเกตที่หลอดนะครับแวบแล้วหายไปก็ไม่มีการช็อตอะไรนะครับหน้าเครื่องครับหน้าเครื่องไฟ OC ไม่ติดนะบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับก็แล้วแต่เขานะโอเคเราก็ใช้หลอดนะครับอันนี้มีคนถามว่าหลอดนี้หลอดยังไงนะครับหลอดไฟ220โวลต์นะครับประมาณสัก5วัตต์10วัตต์นะครับวัตต์ไม่ต้องเยอะมากนะครับถ้าติดนะครับถ้าไส้หลอดติดแดงๆนิดๆหน่อยๆตรงนี้ก็ถือว่ามีไฟออกหน้าเครื่องอันนี้เครื่องไม่ติดไม่ทำงานนะครับไฟไม่ออกเลยนะก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสัญญาณพันนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวเราต้องไปเช็คดูอีกทีนึงที่ทำให้ไฟ OC ติดนะอันนี้อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับพอเปิดมาด้านในนะครับเราก็จะเห็นลักษณะเป็นเครื่องใหญ่3บอร์ดนะครับลักษณะนี้นะบอร์ดล่างสุดตรงนี้ก็คือภาคจ่ายไฟนะครับหรือว่าชุดไฟ300นะครับเราเรียกกันตามภาษาช่างเรานี่แหละนะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆนะตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือชุดไฟออกนะครับชุดไฟออกที่ประกอบด้วยไดโอดหม้อแปลงนะครับตรงนี้ก็จะต่อกับเจ้าตัวจุดเชื่อมนะครับเชื่อมหน้าตู้ตรงนี้นะก็แรงดันทั้งหมดมาจากด้านบนนะครับด้านบนก็คือหัวใจหลักคือเมนบอร์ดของเรานะครับเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยเจ้าตัวแผงตั้งนะครับแผงตั้งหรือว่าแผงกำเนิดสัญญาณ PWM นะครับส่วนมากจะใช้ IC SG 3525นะครับมีออฟแอมนะครับ CA 3140ตัวนี้แล้วก็ชุด power นะครับชุดขยายกำลังนะเอาง่ายๆกันอย่างนี้นะครับตรงนี้เป็น MOSFET นะครับ2 4 6 8ทั้งหมด16ตัวมี2ข้างนะเนี่ยมี16ตัวถ้า MOSFET ช็อตก็เป็นไม่ได้ครับ MOSFET ช็อตก็ติด OC ก็เป็นไม่ได้แต่ถ้าเปิดปั๊บแล้วติด OC เลยเนี่ยจะเป็น MOSFET ด้านนี้ที่ช็อตนะครับด้านนี้นะอาจจะเป็นด้านนี้ก็ได้หรือไม่ก็เวลาเปิดปั๊บทำงานปั๊บก็อาจจะช็อตเลยแล้วก็ติด OC ไปแต่ลักษณะนี้เปิดปั๊บแล้วก็ไม่ติด OC อะไรเนี่ยอาจจะไม่มีสัญญาณพันนะครับถ้ามีสัญญาณพันมาตัวนี้อาจจะช็อตอีกแล้วค่อยทำงานแล้วค่อยช็อตก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับลักษณะนี้นะครับเราสังเกตดูนะก็จะมี2แบบนะครับแบบหนึ่งก็คือไฟ300 โวลต์300 โวลต์ตรงนี้นะวิ่งขึ้นมาด้านนี้นะครับตามที่มือผมชี้ตรงนี้นะมาปั๊บ300 โวลต์ตรงนี้จากนั้นก็บางเครื่องจะมีสวิตชิ่งอยู่ตรงนี้ครับแต่เครื่องนี้ไฟ300 โวลต์มาแค่จ่ายให้กับ power MOSFET 15-16 ตัวตรงนี้นะครับจากนั้นนี่ไฟที่จ่าย24 โวลต์หลักตรงนี้เขาเอามาจากชุดหนึ่งนะครับชุดข้างล่างชุดนี้นะเขามาชุดนี้ตรงนี้ที่ผมพูดถึงนี่หมายความว่าเวลาเราซ่อมครับเราสามารถแยกไฟ300 โวลต์ออกจากไฟ24ได้เลยเพื่อความไม่อันตรายของเจ้าตัว power MOSFET ชุดนี้นะครับเนี่ยนะไฟ300 โวลต์ชุดนี้ผมตัดออกได้เลยดึงออกได้เลยนะครับเราอย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าตัว power MOSFET ด้านนี้นะผมอาจจะถือกล้องลายตาหน่อยนะครับสับสนตาหน่อยนะถอดออกเลยครับถอดออกเลยนะเพราะว่าสถานที่อะไรต่างๆไม่ค่อยพร้อมครับตอนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะพอดีทำบ้านทำร้านใหม่อยู่นะครับเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับบอกกล่าวกับหลายๆท่านที่ติดตามผลงานตรงนี้ไม่ค่อยได้มีผลงานออกมาเลย 3-4 เดือนมานี้นะครับเพราะว่าความที่ร้านแล้วก็บ้านอะไรต่างๆไม่สะดวกในการซ่อมนะครับขนของย้ายของไปมานะครับแต่ก็พยายามจะหาเวลามาซ่อมนะครับโอเคเข้าเรื่องกันนะครับตอนนี้ผมตัดไฟชุดไฟ300ออกเรียบร้อยแล้วนะครับMOSFETก็จะไม่มีอันตรายแล้วMOSFETจะไม่ระเบิดนะครับหรือว่าระเบิดไปแล้วก็ว่ากันไป
เราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงจรตรงนี้นะครับเราจะเช็คเฉพาะเจ้าตัวแผงตั้งนะครับแผงตั้งตรงนี้ส่งมาไฟเลี้ยงตรงนี้ไหมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูหลักการกันหน่อยนิดหน่อยนะครับก่อนที่ทำการซ่อมนะเดี๋ยวผมเอาถอดเจ้าตัวคานตัวนี้ออกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะเราก็มาศึกษาในส่วนของทฤษฎีกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกซ่อมนะครับหรือว่าเริ่มต้นในการซ่อมนะแต่สำหรับคนที่ดูศึกษามานานแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านหน่อยนึงนะครับเพื่อได้เป็นจุดเริ่มต้นไปนะตรงนี้เป็นบล็อกไดแกรมนะครับบล็อกไดแกรมเป็นภาพรวมทั้งหมดของระบบเครื่องเชื่อมนะครับโดยคร่าวๆนะคงไม่มีอะไรที่ถูกต้อง 100% เสมอไปนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นชุดไฟ300นะชุดไฟ300จะประกอบด้วยไดโอดบิดคาปาซิเตอร์วงจรซอฟต์สตาร์ต่างๆนะครับซึ่งเจ้าชุดไฟ300ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะไอชุดไฟ300นี่ก็จะส่งไฟ300ขึ้นมาตามสายตรงนี้นะครับสายสีดำสีแดงนะแต่ว่าตัวนี้นะครับชุด300อยู่ตรงนี้แล้วก็ชุด24โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับแต่ในหนังสือเนี่ยก็จะรวมไปนะครับก็จะบอกว่าชุดไฟ300วิ่งมาที่สวิตชิ่งนะครับแต่ว่าชุดนี้ที่เราซ่อมนี่สวิตชิ่งเขาแยกต่างหากนะครับผมก็ไม่ได้เขียนก็เขียนเป็นหลักการทั่วไปนะครับตามหลักการตรงนี้นะชุด300นะครับชุด300นี่ก็จะวิ่งมาที่ชุดสวิตชิ่ง24โวลต์นี่ก็จะจ่ายไฟไปเลี้ยงส่วนต่างๆชุดสัญญาณพันนะครับชุดแผงตั้งอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะชุด300เนี่ยเขาจะแยกไป2ส่วนนะสังเกตดูนะครับด้านขวานี่มาสวิตชิ่งแล้วก็ด้านซ้ายนี่วิ่งลงมาที่ชุดขยายกำลังหรือว่าชุดคอนเวอร์เตอร์หรือชุดอินเวอร์เตอร์ก็ว่ากันไปนะครับชุด power MOSFET ที่หลายๆตัว15 16 10ตัวน่ะประมาณนั้นนะครับตรงนี้ครับเราตัดไฟ300ตรงนี้ออกเลยเราตัดไฟ300ตรงนี้ออกนะครับไม่ให้ไฟ300วิ่งเข้ามาที่ power MOSFET ตรงนี้ได้เพราะว่าด้านนี้ยังทำงานไม่ได้ครับเมื่อด้านนี้ทำงานไม่ได้จะเกิดความเสียหายนะครับเพราะตรงนี้เขาพร้อมทำงานแล้วมีไฟเข้ามาเขาพร้อมทำงานนะครับถ้าเกิดเราใช้มิเตอร์วัดนะครับกระตุกนิดเดียวเนี่ยสัญญาณพันปึ้งมาตรงนี้ครับ power MOSFET อาจจะทำงานแล้วระเบิดไปเลยเนี่ยจึงเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องพยายามถอดชุดไฟ300ออกแล้วเผอิญว่าชุดนี้ชุดไฟ300เขาแยกครับแยก2ทางนะเขามาด้านนี้นะครับชุดจ่ายไฟนี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับผมก็เลยตัดออกนะก็เลยตัดออกนี่นะชุด300ตรงนี้ผมตัดออกเลย300วิ่งมาตรงนี้นะครับเราก็จะมาที่ power MOSFET ด้านนี้นะมาด้านนี้ตัดออกไปเลยนะครับแล้วไฟ24โวลต์ที่มาจากไฟ300ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับเข้ามาจากบอร์ดล่างโอเคนะเราพอจะนึกภาพออกแล้วนะครับผมก็ตัดออกไปเลยตัด300ออกแล้วไฟ24โวลต์เข้ามาตรงนี้ครับจากนั้นครับเรามาทดสอบเจ้าชุดนี้ครับเจ้าแผงตั้งแล้วก็ชุด IIF ชุดนี้ว่าได้แรงดันไหมก็เดี๋ยวดูทฤษฎีกันนิดนึงนะครับเนี่ยไฟ24โวลต์นะครับไฟ24โวลต์จะมาจากชุดภาคจ่ายไฟนะจากนั้นจะเข้ามาที่แผงตั้งอันนี้คือแผงตั้งก็จะส่งสัญญาณมาที่ชุดไดครับชุดได IF 4ตัวที่เราจะวัดกันเรามาวัดตรงนี้เลยถ้าแผงตั้งทำงานได้ไดก็ต้องทำงานได้นะครับแล้วก็จะส่งมาขยายแต่ตอนนี้ตัวนี้ทำงานไม่ได้ตัวนี้ทำงานไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาเช็คที่จุดเริ่มต้นก็คือจุดแผงตั้งนะครับเราก็มาดูแผงตั้งกันนะครับเนี่ยแผงตั้งนะแผงตั้งเป็น SG 3525แล้วก็ CA 3140นะครับแล้วก็จะมีแรงออกตรงขา23 25 27 29เราก็มาเช็คตรงนี้ครับเขาก็จะออกไปที่ชุดใดนะโอเคนะครับโอเคครับเรามาลงมือปฏิบัติกันนะครับเราก็จะทำการวัดแรงดันตั้งแต่ขา1จนถึงขา16นะครับก็เดี๋ยววัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเดี๋ยวผมจะเขียนแล้วก็เปรียบเทียบกับเอกสารที่เรามีนะครับว่าขาในแรงดันที่ผิดปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราวัดไปก่อนนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะนี่คือขาที่1นะครับของ IC นะ SG 3525นะครับขาที่1ได้0นะครับขาที่2ขาที่2 5โวลต์ขาที่3ขาที่3 0นะครับขาที่4 0ขาที่5ขาที่5ได้ประมาณ1โวลต์นะครับขาที่6ได้ 4.1 โวลต์ขาที่7ก็ได้ประมาณ1โวลต์นะครับขาที่8 4.7นะครับขาที่9ก็ได้ประมาณ4โวลต์นะครับขาที่10 0โวลต์ขาที่11 0โวลต์นะครับขาที่12 0ขา13 12โวลต์นะครับขา14
ขา14ได้11โวลต์นะครับขา15ได้12โวลต์ขา16ได้5โวลต์นะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับก็วัดไปเมื่อกี้มีอะไรแปลกๆนะก็เลยทำให้ต้องแกะออกมาเลยแกะออกมาทั้งบอร์ดนี้เลยนะครับก็สิ่งที่แปลกอันดับแรกนี่ก็คือว่าปกติแล้วนี่ขา11กับขา14เนี่ยจะมีแรงอยู่ที่ประมาณสัก5โวลต์นะครับ 5.5 โวลต์นะโดยประมาณนี้แต่ว่าขา14เนี่ยเราวัดได้ประมาณ11-12โวลต์11-12โวลต์นี่เกิดจากอะไรเกิดจากไดร์ครับอาจจะไดร์ตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะก็คือไดร์ชุดเนี้ยช็อตนะครับช็อตเลยทำให้ไฟเลี้ยง12โวลต์นี่ทะลุกลับมาที่ขา14ได้นะครับซึ่งถ้าไดร์มีปัญหานี่อาจจะเกิดจากตัวไหนอาจจะเกิดจากเจ้าตัว AF4 ตัวนี้ที่มีปัญหาครับก็อาจจะครั้งแรกสุดนี่อาจจะเกิดจากชุดนี้ที่มีปัญหาก่อนนะครับก็เลยทำให้ส่งสัญญาณมันผิดตัวไดร์นี้ก็เลยมีปัญหาพอมีปัญหาเสร็จก็เลยทำให้เจ้า4ตัวเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเกิดช็อตเกิดอะไรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหลักการซ่อมที่ถูกต้องนะครับหลักการซ่อมที่ถูกต้องเลยนะอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องทำการปลดเจ้าชุดIIF ตรงนี้4ตัวนี้ออกก่อนนะครับลอยออกก่อนนะพอปลดออกเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าตัวนี้ช็อตอยู่ก็อาจจะทำให้มีสัญญาณขึ้นมาหรืออาจจะทำให้ไดร์ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ต้องปลดก่อนในเบื้องต้นนะครับถ้าปลดแล้วเนี่ยขา11เนี่ยหรือขา14นี่ยังมีแรงดันอยู่ประมาณ12โวลต์นี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไดร์เนี่ยช็อตแล้วเสียแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องทำการปลดเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ไดร์อีก4ตัวนี้ออกนะครับออกก่อนนะให้เหลือเฉพาะ IC ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับถ้า IC ตัวนี้ยังมีอยู่ก็แสดงว่า IC ตัวนี้เสียแล้วก็อาจจะไม่ส่งสัญญาณพันออกมาก็เป็นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเวลาซ่อมนะครับเวลาซ่อมนะเราต้องไล่จากด้านหลังออกมานะครับด้านหลังสุดนะเพราะฉะนั้นผมจะปลดตัวนี้ออกมาก่อน1 2 3 4ตัวนี้นะครับแต่ก่อนปลดนะเดี๋ยวจะเช็คให้ดูก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะครับเปิดเลยนะเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไฟเขียวติดแล้วนะขาที่16นะครับขา15นะขา15แรงดันจะอยู่แรงดันไฟเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ12โวลต์นะครับขา15นะ12โวลต์นะครับเดี๋ยวจัดใหม่นิดนึงขา16นี่เป็นแรงดันนั่งยิงประมาณสัก5โวลต์นะครับแล้วก็ขา11นะขา11จะเป็นสัญญาณออกซึ่งไม่มีนะขา11 12 13 14ขา14ครับ14ก็ไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีลองดูนะเราลองวัดใหม่ดูนะครับขา1 0ขา2ขา3ขา4ขา5นะครับขา6ขา7ขา8นะครับขา8มีไฟไหมขา9ครับคราวนี้ขา10ขา11ขา12ขา13มี14เดี๋ยวไม่มีแล้วครับคราวนี้14ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมานะครับเกิดอะไรขึ้นคราวนี้บางทีมีบางทีไม่มีนะคราวนี้นี่ครับอันนี้ออก25ทั้งหมดเพราะว่าไม่มีแรงดันออกมาก็เลยได้25โวลต์ผมจ่ายไฟเลี้ยงเข้ามา25โวลต์นะครับบางทีขา14ขา11นี่มีแรงดันออกมา12โวลต์อันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีรอบนี้ไม่มีครับเกิดอะไรขึ้นคราวนี้ปัญหาอาจจะมาจากชุดนี้ครับหรือว่าตัว IC เนี่ยมีปัญหาเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการปลดก็คือเราจะต้องปลดไอ้เจ้า4ตัวนี้ออกก่อนนะครับไม่ให้เขามีปัญหาอะไรนะครับก็เท่าที่วัดดูในตอนนี้ถ้าสมมุติว่าขา11กับขา14ไม่มีแรงดันนะลองดูนะคราวนี้ขา8ขา9ขา10ขา11นี่ครับขา11มีไฟมา11โวลต์ครับคราวนี้ขา11นะคราวนี้มีไฟ11โวลต์12 13 1414ไม่มีครับคราวนี้ก็จะแปลกๆงงๆกันอยู่โอเคอาการลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นปลดเลยปลด1 2 3 4ออกนะครับ
ถ้าจะปลดแล้วยังไม่หายก็ต้องปลดชุดนี้อีกแล้วก็เช็คเฉพาะ IC อย่างเดียวนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมตัดเจ้าตัว IF ออกทั้งหมด4ตัว1 2 3 4นะครับแล้วก็ตัดทรานซิสเตอร์ไดร์เล็กๆตัวนี้ออกด้วยนะครับคราวนี้ก็ยังอาการแปลกๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ IC น่าจะมีปัญหานะหรือนะครับหรือมีอยู่ตัวหนึ่งมีอยู่ขาหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่นะครับแล้วก็น่าจะมีปัญหาอยู่ด้วยนะครับก็คือขานี้นะครับขาที่7นะขาที่6ขาที่7นะครับ CTRT นะซึ่งจะมีตัวต้านทานตัวนี้ประมาณ 6.2K ทำหน้าที่เป็นตัวกำเนิดสัญญาณภายนอกแล้วร่วมกับคาปาซิเตอร์2ตัวนี้นะครับถ้าเกิดขานี้ไม่มีแรงดันนะครับแรงดันไม่ได้ตามที่เราวัดเนี่ยแรงดันก็จะไม่ออกที่ขา11ขา14ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาในส่วนของตัวนี้ด้วยลักษณะนี้นะครับซึ่งผมทำการวัดขาตัวต้านทานตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับวัดไม่ขึ้นนะวัดไม่ขึ้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมปล่อยแรงดันเข้ามานะครับปล่อยแรงดันเข้ามาที่25โวลต์นะเราเช็คที่ขา16ก่อนขา16ได้ประมาณสัก5โวลต์นะครับขา15ได้12โวลต์นะขา14เป็น0โวลต์นะครับขา11ครับขา11ก็ได้อยู่ที่0โวลต์อันนี้เราวัดขา11ขา14ก็จะปกตินะเนี่ยประมาณนี้4โวลต์นะครับ0โวลต์นะขา11ขา14ถือว่าปกติคือแรงดันก็ไม่ออกนะปกติต้องอยู่ที่5โวลต์นะครับแล้วก็แต่เมื่อกี้เราวัดเนี่ยเราได้ประมาณ11โวลต์12โวลต์นะเมื่อไหร่ครับที่เรามาแตะขานี้ขา6ขา7ตรงนี้นะครับปกติขา6เนี่ยขา6ต้องได้แรงดันอยู่ประมาณสัก3โวลต์กว่า4โวลต์ประมาณนี้ก็ถือว่ามีแรงดันนะแต่ขาที่7ครับขาที่7ต้องได้ประมาณสัก2โวลต์ครับประมาณนี้นะอันนี้ได้ประมาณ1โวลต์ครับ1โวลต์นะขาเนี่ยน่าจะมีปัญหาขา6ขา7เนี่ยครับ5 6 7เนี่ยเป็น CTRT น่าจะมีปัญหานะครับประมาณนี้นะพอแตะชุดนี้เสร็จแล้วเรามาแตะที่ขา11ครับคราวนี้ขา11ขา14ดูที่เป็นยังไงนี่ครับขา14มีแรงดันขึ้นมา11โวลต์โผล่ออกมาเลยนะครับเนี่ยเกิดจากอะไรไม่แน่ใจนะเพิ่งเคยเห็นอาการอย่างนี้นะครับก่อนถ้าไม่แตะขาชุดนี้นะก็จะไม่มีแรงดันโผล่มาที่ขา11ขา14นะครับประมาณนี้นะคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนก่อนนะ R ตัวนี้ครับ R ตัวนี้ 6.2K นะเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับเพราะว่า R ตัวนี้ถ้า R ตัวนี้ขาดสัญญาณพันก็จะไม่เกิดครับก็จะไม่โผล่มาด้านนี้อาจจะมีปัญหาตรง R ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูถ้าเปลี่ยน R ตัวนี้แล้วยังเงียบแล้วยังมั่วๆเหมือนเดิมลักษณะก็คือ IC ตัวนี้แหละครับประมาณนี้นะเรามาดูในส่วนของวงจรกันนะครับเมื่อกี้ที่เราทำการวัดนะผมก็จะวัดขา7นะครับขา6ขา7ขา5โดยประมาณนี้ขานี้เป็นขา CTRT แล้วก็ขา7เป็นขาได้ไทม์นะครับก็เขาทำงานซึ่งกันและกันนี่แหละนะครับก็ R ตัวนี้ครับ R ตัวนี้ที่ผมถอดออกมานะครับก็วัดไม่ขึ้นค่าเลยนะครับก็ไม่ได้เลยคราวนี้แรงดันที่เก็บไว้นะครับก็ขา7นี้ได้ประมาณสัก2โวลต์ขา6เนี่ยได้ประมาณสัก3โวลต์ 3.7 โวลต์แต่ว่าตอนนี้เราวัดได้ประมาณสัก4โวลต์นะครับขา5แรงดันก็ไม่ขึ้นนะประมาณ 0.9 ถึง1โวลต์นะครับขา5ขา7ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันขา14นี่ดันโผล่ออกมา11โวลต์หรือไม่ก็ขา11ครับโผล่มา11โวลต์12โวลต์นะเป็นระบบภายใน IC ที่เขามีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากขานี้นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วขานี้มีแรงดันขึ้นมานี่แต่ว่าตัวนี้ยังมีปัญหาอยู่ยังออกอยู่ประมาณ11-12โวลต์ขา11 14เนี่ยก็แสดงว่า IC เขาทะลุข้างในมีปัญหาของเขาเองนะครับคราวนี้ดูตัวต้านทานที่ผมถอดออกมานะครับตัวต้านทานตัวเล็กๆนะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มาจากอีกบอร์ดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มืดค่ำเราหาไม่ได้นะครับก็เลยเอาของจากอีกบอร์ดนึงมาก่อนนะครับตัวนี้ตัวที่ใช้ได้นะตัวที่ใช้ได้ก่อนนะครับตัวนี้นะก็ประมาณ6โวลต์6.1 โวลต์6.1 กิโลนะครับ6K นะประมาณนี้ตัวที่ขาดครับคราวนี้ตัวที่ขาดนะตัวที่เสียนะตัวที่เสียวัดไม่ขึ้นเลยก็คือขาดนั่นแหละนะครับวัดไม่ขึ้นเลยความต้านทานสูงมากเป็นอินฟินิตี้ประมาณนั้นนะครับก็ขาดแล้วนะครับวัดไม่ขึ้นเลยนะเป็นเมกเลยวัดไม่ขึ้นแล้วโอเคนะครับ
ตัวนี้ก็โอเคเดี๋ยวก็ทำการติดตั้งแล้วเราไปวัดแรงดันดูกันใหม่นะครับโอเคครับเรามาต่อกันนะหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัวต้านทานค่า 6.2K นะครับประมาณนี้นะเข้าไปแล้วนะครับลองดูครับคราวนี้ขา11นะครับขา11ประเด็นมาที่ขา11เลยนะขา11ได้ 5.3 โวลต์ครับก็ทำงานได้แล้วนะครับหายแล้วนะมีปัญหาแค่ตัวต้านทานตัวเดียวครับที่มีปัญหานะ11นะ11ลองดู11ได้ 5.3 นะครับ14ครับคราวนี้14ก็ 5.3 ครับใช้ได้ครับแล้วคราวนี้ดูที่ขา7ครับคราวนี้ขา7นะขา7จากที่เคยได้1โวลต์กว่าก็ได้2โวลต์ตามตำราเลยตามหนังสือเลยนะครับขา6ครับได้ 3.6 ครับขา5ครับคราวนี้ขา5ก็ได้2โวลต์ก็เป๊ะเลยนะเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรียบร้อยแสดงว่าชุดไดนี่อาจจะไม่ได้เสียอะไรนะครับไดอาจจะไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับแต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องเด็ดขาดนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนด้วย1ถ้าไม่เสียก็ดีไปนะครับไม่เสียก็แล้วไปนะถ้าเกิดมีปัญหาลักษณะนี้เราก็จะไม่รู้ว่าชุดได IRF หรือว่าไดตัวนี้มีปัญหากันแน่หรือว่า IC นะครับก็คราวนี้มาสรุปกันหน่อยนะสรุปวัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ขาที่1เลยนะครับเป็นยังไงนะขาที่1นะครับขาที่1ได้0โวลต์ขาที่2ได้5โวลต์ขาที่30ขาที่4นะครับ 0.3 ขาที่5ได้2โวลต์ขาที่6ได้ 3.6 นะครับขาที่7ได้2ขาที่8ได้ 4.7 นะครับขาที่9ได้4โวลต์ขาที่10ได้0 11ได้ 5.3 12ได้0 13นะครับ13ได้11โวลต์14ได้ 5.3 15ได้12โวลต์16ขาสุดท้ายได้5โวลต์ก็โอเคเป็นไปตามหลักการของเรานะครับก็ดูหนังสือครับคราวนี้หนังสือนะหนังสือหน้าไหนก็ได้นะโดยประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ถ้าใครมีหนังสือนะผมก็พยายามเขียนข้อมูลของ IC SG3325 หลายหน้าด้วยนะครับก็ประมาณนี้ที่เราวัดกันนะครับเนี่ยขาที่5ได้2โวลต์นะขาที่6ได้ประมาณ 3.6 3.7 มันเป็นค่าโดยประมาณนะครับขาที่7ก็2โวลต์ขาที่8ก็ประมาณ 4.7 4.8 นะครับขาที่9ครับได้ 3.9 หรือประมาณ4โวลต์อันนี้สภาวะอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับอาจจะจากเครื่องจริงนะครับอันนี้ผมใช้ไฟ25โวลต์ปอนด์เข้ามาก็อาจจะสูงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็อยู่ในช่วงนี้ก่อนหน้าที่เราไม่ได้เปลี่ยนต้นฐานขาที่5ได้ประมาณ 0.9 ถึง1โวลต์นะครับแล้วก็ขา7ได้ประมาณ 0.9 ถึง1โวลต์นะเนี่ย2ขานี่มีปัญหาก็สุดแล้วเขาทำงานร่วมกันครับทั้ง3ขานี่5 6 7นะแต่กระบวนการภายในนี่ผมไม่แน่ใจเลยว่าทำไมเวลาขานี้มีปัญหาล้วนๆขึ้นมานี่ทำไมไฟขา14หรือขา11เนี่ยมีแรงดันตั้ง11โวลต์12โวลต์ทะลุออกมานะครับก็โอเคเพิ่งเคยเห็นอาการลักษณะนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ติดตั้งเจ้าตัวไดทรานซิสเตอร์ตรงนี้4ตัวให้ครบนะครับแล้วก็วัดสัญญาณที่ IF ดูว่าได้ไหมคราวนี้นะครับเราค่อยใส่ IF นะทำเป็นทีละสเต็ปไปต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งทรานซิสเตอร์เข้าไปทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับทรานซิสเตอร์ไดเล็กๆนะผมก็ทำการเปลี่ยนซีเลอร์ไดโอด15โวลต์นะครับแล้วก็คาปาซิเตอร์เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าหลังจากเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เสร็จเนี่ยผมก็เลยวัดดูได้ประมาณ21โวลต์ตัวหนึ่งนะครับก็เลยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับดูเอกสารนิดนึงนะครับเอกสารของเราจะมีตรงนี้จะเป็น IF 4ตัว1 2 3 4ตรงนี้เป็นแผงตั้งนะครับก็จะประมาณนี้นะเนี่ย IF 4ตัวนะครับ1 2 3 4ก็เรียงตามนี้เลยนะถ้าเราวัดที่ขา1ของ IF แต่ละขาเนี่ยตัวแรกต้องได้ประมาณ20โวลต์นะครับตัวนี้ก็ได้ประมาณสัก5โวลต์นะ20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์โดยประมาณนะครับดูนะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็20โวลต์นะครับแล้วก็5โวลต์นะครับ20โวลต์5โวลต์นะครับอาจจะเกินได้นิดๆหน่อยๆนะครับบางทีก็เกือบจะ21โวลต์หรือไม่ก็19กว่าแต่ส่วนมากเท่าที่ทำมาก็อยู่ประมาณ20โวลต์นะครับจะอยู่ในเลนส์นี้ประมาณนี้นะก็ทศนิยมก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
20.67 20.80อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็โอเคครับถือว่าใช้งานได้เรียบร้อยนะครับต่อไปครับเราก็จะติดตั้งเจ้าตัว IF นี้เข้าไปนะครับพอติดตั้ง IF เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วัดแตะที่หลัง IF จะได้ประมาณ 12-14 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับโอเคครับต่อมานะครับหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัว IF เข้าไปทั้งหมด4ตัวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นไฟ25 โวลต์นะครับเข้ามานะก็ตามเอกสารนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ12-14 โวลต์นะถ้าเราแตะที่ตัวข้างหลังของเขานะครับตรงนี้ก็จะมีสัญญาณพันมา20 โวลต์สัญญาณพันมาประมาณ5 โวลต์ซึ่งเขาก็จะทำการสลับกันการทำงานกันนะครับก็จะเหลืออยู่ไฟเลี้ยงเข้ามาประมาณ24-25 โวลต์ก็จะอยู่ประมาณสัก12-14 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเราแตะไปที่หลังเขาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะได้ได้13 โวลต์นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแตะตัวไหนก็ได้นะครับประมาณนี้13 โวลต์นะตรงนี้ก็ประมาณ13 โวลต์นี่ครับประมาณนี้นะถ้าผมลดแรงดันลงไปอยู่ที่24 โวลต์นะครับ24นะ24 โวลต์นะครับตรงนี้ก็อาจจะตกลงนิดนึงนะครับเหลืออยู่ประมาณสัก13 โวลต์บางเครื่องก็12 โวลต์เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ไม่ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเนี่ยประมาณนี้นะครับตัวเลขอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาตรวจสอบในด้านนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะตรงนี้เราไม่ได้ตรวจสอบในส่วนของสัญญาณพันน่าจะมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะทำการตรวจสอบในส่วนของความต้านทานโอห์มวัดโอห์มหรือว่าวัดเป็นไดโอดอะไรก็ว่าไปนะครับก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูจากประวัติเขาด้วยประวัติก็คือเขาไม่ได้ระเบิดตรงนี้มาไม่ได้ช็อตไม่ได้ระเบิดมานะครับเราก็ต้องสันนิษฐานว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนกับตัวนี้ผมก็ใช้ตัวเดิมของเขานะครับจริงๆแล้วบอร์ดนี้อาจจะมีปัญหาแค่ตัวด้านทานตัวนี้ที่มีปัญหานะครับแล้วก็ตัวที่ผมเปลี่ยนไปนี่ก็อาจจะเริ่มเสื่อมตัวนั้นเองเสื่อมค่าผมก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะครับคราวนี้ก็มาวัดในส่วนของเกจไดกันนะครับเกจไดเราก็วัดในส่วนเป็นไดโอดตรงนี้นะครับปกติก็อยู่ประมาณสัก 0.7 นะครับ0.7 โวลต์นะเนี่ยประมาณ 0.6 0.7 นะครับ 0.69 นะตรงนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเนี่ย 0.7 นะครับก็ทุกตัวครับทุกตัวนะจะมี4 ชุดนะครับน่าจะประมาณนี้นะนี่ครับ 0.7 นะประมาณนี้ 0.7 นะครับก็โอเคแล้วเรียบร้อยนะครับก็วัดเท่านี้เราก็รู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะนำไปประกอบนะครับไปประกอบเลยนะก็คงไม่ต้องทดลองด้วยแรงดันต่ำหรือแรงสูงอะไรนะครับก็ประกอบแล้วก็เอาไปทดลองเชื่อมกันเลยนะครับ